ลูกวาดรสชาติแม่ผัดฟักทองใส่ไข่ขั้นแรกก็เตรียมต้นหอมกับกระเทียมนำกระเทียมมาสับตั้งกระทะแล้วก็ใส่กระเทียมเข้าไปผัดให้หอมกระเทียมแล้วก็ใส่ฟักทองเข้าไปเติมน้ำฟักทองจะได้นิ่มเร็วๆแล้วก็นำมาปรุงรสด้วยซอสหอยนางรมใส่น้ำตาล3 ช้อนฟักทองที่เหมาะแก่การนำมาปรุงอาหารคือฟักทองที่มีผิวคูและสีเขียวอมเหลืองเสมอกันทั้งลูกใส่ไข่ไปเลยค่ะ3 ฟองแล้วก็คนไข่ให้แตกตัวจากนั้นก็ผัดให้เข้ากับฟักทองใส่ต้นหอมเพิ่มสีสันให้อาหารแม่มันกระเด็นลงข้างกระทะนี่จ้าหนูรู้สึกว่าตาไม่ค่อยดีเลยต้องการวิตามินเอจากผักที่มีสีเหลืองส้มเอาไปเลยจ้าสรรพคุณมากมายจากฟักทองใส่ไข่เยอะๆนะจ้าตาได้ใส่ปิงแม่แต่หน้าตามันแปลกๆนะ